ดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ตรงแถวประตูน้ำนะครับตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ครับเมื่อกี้เพิ่งนั่งเรือมาจากคลองแสนแสบครับตอนนี้ผมอยู่ตรงแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแถวประตูน้ำครับวันนี้ก็จะมาหาเดินเล่นกันอีกทีนึงซึ่งผมก็ไม่ได้มาหลายทีแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำรินะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นข้างบนเพื่อจะข้ามไปฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนชั้น2ของบิ๊กซีแล้วนะครับคนเยอะมากเลยคนเยอะมากๆครับมีแต่ต่างชาติไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้ทุกคนครับเมื่อกี้ในบิ๊กซีคนเยอะมากมีแต่ต่างชาติมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยตอนนี้ผมก็เดินออกมาทางสะพานลอยแล้วนะครับเพื่อที่จะเชื่อมไปตรงเซ็นทรัลเวิลด์ครับรถเยอะมาก ต
ก็จะเป็นฝั่งประตูน้ำนะครับพระที่นั่งช่วงเย็นคนคึกคักมากมีแต่ต่างชาติซะส่วนใหญ่ย้อนแสงก็จะเป็นตรงที่เขามาขอพรกันนะครับอันนี้เป็นที่เข้ามาขอพรแล้วก็ขอแฟนกันนะครับใครอยากมีแฟนใครยังไม่มีแฟนก็มาขอกันได้ก็จะเป็นพระพิฆเนศลมเย็นดีมากอันนี้จะเป็นฝั่งบิ๊กซีที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นะครับราเม
ญี่ปุ่นอันนี้เป็นสาเก มันเป็นงานเทศกาลอาหารญี่ปุ่นนะครับ ขายของญี่ปุ่น ฉันวันนี้ได้เจอเธอเหมือนกันได้เจอ
อนนี้ผมอยู่ข้างในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับงาน Japan Expo เป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยเดินไปโซนไหนมุมไหนก็เจอแล้วคนก็เยอะมากๆเลยตอนนี้ผมเดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรง Apple Store ครับรถไฟฟ้ากำลังวิ่งผ่านนี่ก็ต้องเป็นตรงสกายวอล์กที่จะเชื่อมไปตรงศาลพระพรหมนะครับเย็นวันศุกร์คนเลิกงานกันรถก็จะติดมากนะครับเย็นแล้วคนยังเยอะอยู่เลยตอนนี้ก็เย็นแล้วกำลังจะปิดครับคนกำลังเยอะ
ชาติที่เขาชอบมาขอพรกันนะครับทุกคนครับรถเยอะมากๆเลยดูดิ ร
อนเป็นตอนกลางคืนมืดๆกว่านี้เขาเปิดไฟขึ้นเยอะกว่านี้จะสวยมากๆเลยแหละครับสวยมากเลยครับวิวนี้ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วนะครับรู้สึกว่ามาวันนี้ค่อนข้างโอเคมากเลยมาเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มาเจองานเจแปนเอ็กโปก็มายืนดูคอนเสิร์ตญี่ปุ่นเข้ามาจัดงานคอนเสิร์ตที่ในงานเจแปนเอ็กโปก็สนุกดีครับวันนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีประทับใจหลายๆอย่างเลยครับนานๆทีจะได้มาเดินเซ็นทรัลเวิลด์มาเจอคอนเสิร์ตในงานเจแปนเอ็กโปก็สนุกดีครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับแล้วครับ